สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องละนันทิอย่างไรจิตใจจึงจะหลุดพ้นคำว่านันทิในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงความเพลินความพอใจความยินดีในอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือแม้แต่ความเพลินในความคิดของตัวเองก็ตามถ้าเราสังเกตดีๆจะพบว่าในแต่ละวันจิตใจเรามีนันทิตลอดเวลาเลยครับได้ยินเพลงเพราะๆก็เพลินเห็นของที่ชอบก็เพลินคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ทำให้ยิ้มได้ก็เพลินแม้แต่คิดเรื่องธรรมะแล้วรู้สึกดีใจก็เพลินได้เหมือนกันความเพลินนี้เองคือสิ่งที่ผูกจิตไว้กับอารมณ์และเป็นรากเหง้าของความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดเพราะเมื่อมีนันทิก็มีตัณหาเมื่อมีตัณหาก็มีอุปาทานและเมื่อมีอุปาทานก็เกิดภพเกิดชาติวนเวียนไม่รู้จบแต่คำถามคืออยู่ดีๆจะละความเพลินได้เลยมันเป็นไปได้ไหมคำตอบคือยากมากเพราะจิตที่ยังไม่มีสติไม่มีฐานแห่งความรู้สึกตัวมันจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เรากำลังเพลินอยู่ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าก่อนจะละนันทิได้ต้องมีสติปัฏฐานเป็นพื้นฐานต้องเริ่มจากการฝึกรู้ทันกายรู้ทันใจในปัจจุบันขณะให้ได้ก่อนการฝึกแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ป่าอยู่เขาเสมอไปจะอยู่บ้านทำงานขับรถเดินตลาดก็ฝึกได้เพียงแค่หมั่นรู้ตัวบ่อยๆเช่นยกแก้วน้ำก็รู้ว่ายกเวลาวางก็รู้ว่าวางเวลาเดินก็รู้ว่าเดินเวลาโกรธก็รู้ว่าโกรธเวลาเพลินก็รู้ว่าเพลินไม่ต้องรีบห้ามไม่ต้องพยายามดับอารมณ์แค่รู้ทันเท่านั้นพอในช่วงแรกๆมันจะยากเพราะจิตมันเคยชินกับการเผลอไปคิดเผลอไปเพลินแต่ถ้าเราต้องทำบ่อยๆทุกวันทุกอิริยาบถสติมันจะมีกำลังขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราจะเริ่มเห็นความคิดได้เห็นว่าความคิดมันผุดขึ้นเองดับไปเองเห็นอารมณ์มันเกิดขึ้นเองเปลี่ยนไปเองตอนที่เห็นได้นั่นแหละคือจุดเริ่มของการละนันทิเพราะเมื่อเห็นอารมณ์อย่างรู้เท่าทันความเพลินมันจะไม่เกิดหรือถ้าเกิดก็อยู่ได้ไม่นานเราจะเริ่มรู้ว่าอารมณ์ดีก็แค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอารมณ์ร้ายก็แค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคิดก็แค่คิดรู้ก็แค่รู้ไม่ต้องเข้าไปเป็นอะไรกับมันการละนันทิจึงไม่ใช่การห้ามไม่ให้เพลินแต่คือการรู้ทันความเพลินรู้จนเห็นว่าความเพลินนั้นไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วดับไปเองไม่มีตัวเราอยู่ตรงนั้นจริงๆเมื่อรู้บ่อยๆเห็นบ่อยๆความหลงเพลินจะค่อยๆคลายจิตจะค่อยๆเป็นอิสระจากอารมณ์นี่แหละครับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อใดไม่มีนันทิในอารมณ์เมื่อนั้นจิตก็หลุดพ้นดังนั้นหนทางปฏิบัติจึงสรุปได้ว่า 1. เริ่มจากการฝึกสติจะเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันก็ได้ 2. ให้รู้ทันปัจจุบันขณะไม่ต้องหนีอารมณ์ไม่ต้องบังคับอะไรแค่รู้ 3. ทำบ่อยๆจนสติมีกำลังเมื่อมีกำลังจะเห็นความคิดความเพลินได้ชัด 4. เห็นจนเข้าใจตามจริงว่าความเพลินทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งใจก็วางเองปล่อยเองหลุดพ้นเองอย่าลืมครับว่าการละนันทิไม่ใช่เรื่องต้องรีบแต่สิ่งที่ต้องรีบทำก็คือฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะเป็นสิ่งที่ต้องรีบฝึกให้ได้ก่อนเพราะมันเป็นเรื่องของความคุ้นชินในการรู้ทันยิ่งรู้ทันมากจิตยิ่งโปร่งยิ่งเห็นมากจิตยิ่งเป็นอิสระสุดท้ายจะถึงจุดที่จิตไม่ต้องเพลินกับอะไรอีกต่อไปเพราะมันรู้แล้วว่าทุกอย่างเพียงแค่ผ่านมาแล้วผ่านไปขอฝากไว้เป็นข้อพิจารณาในวันนี้ว่าจงไม่เพลินในสิ่งใดไม่เพลินแม้ในความดีไม่เพลินแม้ในความสงบแต่ให้รู้เท่าทันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนั่นแหละคือหนทางของความหลุดพ้นอย่างแท้จริงของทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ